สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทีมงานช่องทีมงานใจลานะครับประเทศไทยเก็บบอลนั่นให้เบิ่งจอยโทรศัพท์พังครับปึ่งไปเปลี่ยนหน้าจอมาเฮ็ดตกเทื่อเดียวบ่มีแสงยั้งเลยคนโทรมาก็รับบ่ได้ไกลๆครับนี่ครับของที่ของผู้โซอยู่ตัวนี้เป็นบอที่เฮาขุดปีที่แล้วนะครับนี่จำได้บ่นี่ต้นหยังต้นบกใหญ่นี่ช่วงหน้าฝนนะครับก่อนที่เฮาสิไปลงบอถมที3 ไร่น้ำเพิ่นนะก่อนจะไปคูกับโคมาสุนี่นะครับขุดต้นนี้แหละน้ำเต็มครับสู่บอก130ครับแล้วไก่สิเบิดแล้วครับปิดงานแล้วครับมื้อนี้บอนี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นพ่อหรือว่าไปเปิดบอใหม่อีกติดปุงกี้ดีขนาดติดกระบะรถดีขนาดครับเหนียวหลอบใดครับคันนี้รถ120ครับ120หรือ103บ่แต่ว่ารอบใดนะแห้งครับคันนี้บ่ต้องห่วงครับแห้งอยู่แล้ว225ครับ6M11
คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับอำลาพาจากพี่จากน้องเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ